อืมทุกท่านคงไม่วิ่งออกไปตอกตะปูซ่อมหน้าต่างบ้านในขณะที่พายุกำลังพัดโหมกระหน่ำอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับอืมไม่น่าจะมีใครทำแบบนั้นนะคะ มันทั้งอันตรายแล้วก็ไม่น่าจะช่วยอะไรได้มากในตอนนั้น ใช่ครับ มันเป็นวิธีที่สูญเปล่ามากๆ แต่คือถ้าเรามาดูพฤติกรรมของนักลงทุนนับล้านคนในยุคนี้นั่นคือสิ่งที่พวกเขากำลังทำกับพอร์ตเกษียณของตัวเองเลยครับ อ่ะฮะ ยังไงนะคะ คือทันทีที่เปิดโทรศัพท์ขึ้นมาเจอข่าวเงินเฟ้อความตึงเครียดทั้งภูมิรัฐศาสตร์หรือว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่แย่ลง หลายคนแบบลุกลี้ลุกลนเทขายสินทรัพย์ทิ้งกลางพายุเลยครับ อ๋อ ใช่เลยค่ะ เห็นได้บ่อยมากในช่วงที่ตลาดมีความผันผวนสูง วันนี้ทีมงานเลยจะมาชวนคุยว่า เราจะสร้างกรอบป้องกันเพื่อล็อกเป้าหมายเกษียณระยะยาว แล้วก็ตัดเสียงรบกวนพวกนี้ออกไปได้อย่างไร โดยเราจะอิงจากงานวิจัยของ Columbia Business School และก็หลักการจัดพอร์ตสมัยใหม่ครับ ๆ คือปัญหาที่เราเห็นบ่อยที่สุดเลยก็คือ คนส่วนใหญ่มองว่าความผันผวนของตลาดคือศัตรูค่ะ ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยความผันผวนคือธรรมชาติพื้นฐานของตลาดทุนเลยนะคะ อืมแปลว่าตลาดไม่ได้ทำร้ายเราโดยตรงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ สิ่งที่ทำลายเงินต้นของเราไม่ใช่ตัวตลาด แต่เป็นปฏิกิริยาตอบสนองของเราต่างหากละค่ะ อ่าฮะ วันนี้เราก็เลยจะมาเน้นเรื่องการใช้ตรรกะมูลค่าพื้นฐานทางบัญชี ควบคู่ไปกับจิตวิทยาพฤติกรรมศาสตร์ค่ะ เพื่อวางโครงสร้างพอร์ตให้แน่นหนา จนอยู่รอดได้ในทุกสภาวะ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องสนใจเลยว่า ดัชนีภาพรวมวันนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ โอเค เรามาเริ่มคลี่คลายประเด็นนี้กันครับ ถ้าพูดถึงปฏิกิริยาตอบสนอง มันก็ต้องเริ่มจากวิธีคิดก่อนทีมงานเพิ่งไปอ่านเจอแนวคิดเรื่องปรัชญาสโตอิซึมที่เขาถูกนำมาปรับใช้กับการเงิน น่าสนใจค่ะ แต่มันมีจุดที่คนมักจะเข้าใจผิดกันเยอะครับ คือพอพูดถึงสโตอิซึมเนี่ย คนจะนึกถึงการทำตัวแบบไร้ความรู้สึก กดทับอารมณ์ให้เป็นศูนย์ไปเลย ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ แบบนั้นเขาเรียกว่า Stoicism ตัว S เล็ก แต่สิ่งที่เรากำลังนำมาพูดถึงในการวิเคราะห์วันนี้คือปรัชญา Stoicism แบบอักษรตัวนำหน้ารูปแบบใหญ่ หรือ Capital S ครับ ที่เน้นการรู้เท่าทัน แล้วก็จัดการปฏิกิริยาของตัวเองอย่างมีสติ สิ่งที่น่าสนใจมากในจุดนี้ก็คือ แกนกลางที่สำคัญที่สุดของ Stoicism รูปแบบใหญ่ที่คุณพูดถึง มันคือแนวคิดทวิภาคแห่งการควบคุม หรือ dichotomy of control ค่ะ ทวีภาคแห่งการควบคุมมันทำงานยังไงครับ จากงานวิจัยและบทความจากสื่อการเงินอย่าง OAS รวมถึงมุมมองของคุณเอริกคิมนะคะ เขาชี้ให้เห็นว่าความพินาศของการลงทุนมักเกิดจากการที่เราเอาใจไปผูกกับสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ 100% ค่ะ อย่างเช่น พวกข่าวรายวันอะไรแบบนี้เหรอครับ ใช่เลยค่ะ อย่างเช่น พรุ่งนี้ธนาคารกลางจะประกาศลดดอกเบี้ยไหม ข่าวสงครามจะรุนแรงขึ้นหรือเปล่า หรือว่ากองทุนใหญ่จะเทขายหุ้นตัวไหน สิ่งเหล่านี้คือปัจจัยภายนอกทั้งหมดเลยที่เรากะเกณฑ์ไม่ได้ ฮะ แล้วสิ่งที่เราควบคุมได้ล่ะครับ สิ่งเดียวที่ผู้ฟังคุมได้เบ็ดเสร็จก็คือ วินัยการจัดสรรหน้าตักของตัวเองค่ะ การกำหนดสัดส่วนสินทรัพย์ล่วงหน้า และก็อัตราการออมในแต่ละเดือนของเราเอง ฟังดูเหมือนเรากำลังแยกแยะให้ชัดเจนเลยนะครับว่า อะไรคือสภาพอากาศที่เราเปลี่ยนมันไม่ได้ กับอะไรคือร่มที่เราเลือกจะกางเตรียมไว้ล่วงหน้าได้ เปรียบเทียบได้เห็นภาพมากค่ะ นอกจากนี้เนี่ยปรัชญาสโตอิกยังมีกระบวนการที่เรียกว่า การเตรียมใจเผื่อความเลวร้ายหรือ premeditation of adversity ด้วยนะคะ อ๋อ การเตรียมใจรับมือกับเรื่องร้ายๆเหรอครับ ใช่ค่ะ มันคือการประเมินล่วงหน้าเลยว่าถ้าพอร์ตของเราต้องเจอกับสภาวะตลาดพังพินาศที่สุด เราจะทนการขาดทุนได้ลึกแค่ไหน โดยที่เป้าหมายเกษียณพื้นฐานของเรายังไม่พังทลายลงไป คือให้คิดเผื่อ worst case scenario ไว้ก่อนเลย ถูกต้องค่ะ ถ้าเราจำลองภาพความเลวร้ายที่สุดไว้ในหัว แล้ววางแผนรับมือด้วยการคุมสัดส่วนสินทรัพย์ไว้ล่วงหน้า พอวิกฤตเกิดจริงๆ เราจะมีความสงบเยือกเย็น หรือที่เรียกกันว่าอัปเทยาค่ะ เพราะว่ามันอยู่ในแผนที่เราเตรียมไปหมดแล้วนี่เอง ใช่ค่ะ อย่างเช่นในวิกฤตปี 2008 นักลงทุนระดับตำนานอย่างบิลมิลเลอร์เขาก็ยึดมั่นในกระบวนการวิเคราะห์ของตัวเอง แทนที่จะตื่นตระหนกไปกับคำวิจารณ์ภายนอก คือเขาใช้แนวคิดเอโมฟาตีหรือการรักในโชคชะตาทำตัวให้เหมือนก้อนหินที่คลื่นสาดซัดเข้ามาแล้วก็สลายไปเองค่ะ เดี๋ยวนะครับ ขอแทรกนิดหนึ่ง คือถ้าจะให้ผมแย้งในมุมของนักลงทุนทั่วไปในโลกความจริงนะครับ ค่ะว่ามาเลยค่ะ การบอกให้ตัวเองใจเย็นตอนที่พอร์ตติดลบแดงเถือกเนี่ย เอาจริงๆ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ เข้าใจได้ค่ะมันยากจริง
สมมุติว่าพอร์ตของผู้ฟังมีแต่สินทรัพย์ที่ราคาไหลลงเรื่อยๆแบบไม่มีพื้นฐานอะไรรองรับเลยการพึ่งพาแค่หลักปรัชญาสโตอิซึมมาบอกให้ตัวเองทำใจสงบเนี่ยมันจะไม่กลายเป็นการหลอกตัวเองไปวันๆเหรอครับเป็นประเด็นที่ดีมากค่ะ คือปรัชญามันปกป้องจิตใจได้แหละแต่ว่ามันไม่อาจหยุดยั้งการเสื่อมค่าของเงินในกระเป๋าได้จริงๆไหมครับอันคือจุดบอดที่อันตรายที่สุดเลยล่ะค่ะ ถ้าเรามีแค่ปรัชญาแต่ขาดความรู้ทางบัญชี การทำใจสงบในขณะที่ถือครองสินทรัพย์ที่กำลังเสื่อมค่า มันไม่ใช่ความเยือกเย็นค่ะ แต่มันคือความเพิกเฉยที่นำไปสู่หายนะ อ๋อคือเราต้องมีเครื่องมืออื่นมาประกอบด้วย ใช่เลยค่ะ นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องเอาหลักคณิตศาสตร์และการประเมินมูลค่าทางบัญชี เข้ามาเป็นแกนหลัก เพื่อยืนยันว่าสิ่งที่เราถืออยู่นั้นเนี่ยมันมีมูลค่าจริงๆครับไม่ใช่แค่การติดอยู่ในกับดักมูลค่าหรือที่เรียกว่า value trap ค่ะ มาถึงจุดที่น่าสนใจสุดๆแล้วครับงั้นเรามาขยายความเรื่องกับดักมูลค่ากันต่อเลยครับได้เลยค่ะเพราะตรรกะเดิมๆที่นักลงทุนมักจะได้ยินกันบ่อยๆคือเขาบอกให้หาซื้อหุ้นคุณค่าหรือ value stock ที่ราคาถูกๆโดยดูจากอัตราส่วนราคาต่อมูลค่าทางบัญชีที่ต่ำหรือ PB ต่ำฮะใช่ค่ะเป็นความเชื่อที่แพร่หลายมากเขาบอกว่ายิ่งต่ำยิ่งปลอดภัยเพราะถือว่าได้ซื้อของในราคาที่ถูกกว่ามูลค่าจริงตรรกะนี้มันมีช่องโหว่อย่างไรครับถึงกลายมาเป็นกับดักได้อยากให้ช่วยวิเคราะห์เจาะลึกหน่อยครับประเด็นนี้นำไปสู่คำถามสำคัญที่ว่าของถูกคือของดีเสมอไปหรือเปล่างานวิจัยของคุณสตีเฟนเพนแมนจาก Columbia Business School หรือถอนความเชื่อนี้อย่างชัดเจนเลยค่ะโอ้เขาว่ายังไงบ้างครับเขาอธิบายว่าหุ้นที่มี PB ต่ำไม่ได้แปลว่ามันปลอดภัยเสมอไปค่ะบ่อยครั้งเลยที่ตัวเลขอัตราส่วนเหล่านี้มันต่ำก็เพราะตลาดได้รับรู้ความเสี่ยงเชิงโครงสร้างระดับรุนแรงของธุรกิจนั้นไปเรียบร้อยแล้วอ๋อคือราคามันลงเพราะมันมีปัญหาจริงๆถูกต้องค่ะบริษัทเหล่านี้มักจะมีความผันผวนของการเติบโตสูงมากหรือที่งานวิจัยเรียกว่า risky growth หมายความว่าโครงสร้างรายได้หลักอาจจะกำลังถูก disrupt หรือว่ามีหนี้สินซ่อนเร้นอยู่การมุ่งหน้าซื้อเพียงเพราะเห็นว่าตัวเลข PB ต่ำโดยไม่ cross check อะไรเลยจึงเสี่ยงต่อการขาดทุนหนักมากค่ะฟังแล้วคล้ายๆกับการที่เราเห็นสินค้าลดราคา 80% แล้วเราก็รีบหยิบใส่ตะกร้าทันทีโดยไม่ได้พลิกดูวันหมดอายุหรือสภาพสินค้าข้างในเลยนะครับใช่เลยค่ะเปรียบเทียบแบบนั้นเลยแล้วถ้าเราไม่อยากหลวมตัวไปกับตัวเลข PB ที่หลอกตาแบบนี้เราจะเอาเกณฑ์อะไรมา cross check ได้บ้างครับเอกสารวิจัยของสถาบันอย่าง Lord Abbetts แนะนำไว้ชัดเจนเลยค่ะว่าเราต้องใช้ข้อมูลกระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริงเข้ามาถ่วงดุลค่ะกระแสเงินสดจากการดำเนินงานจริงมันดูจากตัวไหนบ้างครับตัวแปรแรกที่สำคัญมากคือ ROIC หรือ Return on Invested Capital ค่ะตัวนี้จะบอกเราว่าบริษัทเอาเงินทุนของเราไปหมุนสร้างผลตอบแทนกลับมาได้คุ้มค่าแค่ไหนถ้า ROIC ต่ำกว่าต้นทุนทางการเงินอย่างต่อเนื่องแปลว่ายิ่งทำธุรกิจก็ยิ่งเผาเงินทิ้งค่ะตัวแปรที่2ที่ทรงพลังมากคือการเทียบกระแสเงินสดจากการดำเนินงานกับกำไรก่อนหักค่าเสื่อมและภาษีดูก็คือการเทียบ OCF กับ EBITDA ใช่ไหมครับใช่ค่ะถูกต้องเลยเดี๋ยวนะครับขอหยุดตรงนี้เพื่อขยายความกลไกของมันนิดนึงนะครับตัวอัตราส่วนการเทียบแบบนี้มันกำลังทำหน้าที่จับผิดอะไรอยู่ครับมันทำหน้าที่กรองตัวเลขกำไรที่อาจจะไม่สะท้อนเงินสดจริงค่ะคือทำไมเราถึงดูแค่งบกำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายแบบที่เขาประกาศกันตามหน้าข่าวไม่ได้ล่ะครับเพราะกำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายเนี่ยมันถูกตกแต่งผ่านกลไกทางบัญชีได้ค่อนข้างง่ายค่ะบริษัทสามารถรับรู้รายได้ล่วงหน้าหรือยืดเวลาตัดจำหน่ายค่าเสื่อมเพื่อทำให้ตัวเลขกำไรดูสวยหรูได้เข้าใจแล้วครับแต่ตัวเลขที่หลอกกันไม่ได้เลยคือกระแสเงินสดหรือเงินสดจริงๆที่ไหลเข้าบัญชีธนาคารของบริษัทค่ะครับการนำตัวเลขเหล่านี้มาเทียบกันมันคือการตรวจสอบว่ากำไรที่บริษัทรายงานออกมานั้นมันแปลงสภาพกลับมาเป็นเงินสดเข้ากระเป๋าได้จริงๆหรือเปล่าแปลว่าถ้ากำไรสูงปรี๊ดแต่กระแสเงินสดติดลบแบบนี้คือสัญญาณเตือนภัยเลยใช่ไหมครับใช่เลยค่ะนั่นคือ red flag เลยการ cross check ด้วยข้อมูลกระแสเงินสดเชิงลึกแบบนี้แล้วค่ะที่จะเข้ามาถ่วงดุลเพื่อสร้างส่วนเผื่อเพื่อความปลอดภัยหรือ margin of safety ที่แท้จริงให้พอร์ตของเราพอเราคัดกรองจนได้สินทรัพย์ที่มี margin of safety สูงจริงๆมันก็อุ่นใจขึ้นเยอะนะครับแต่เอาจริงๆในระยะสั้นต่อให้ธุรกิจจะดีแค่ไหนเวลามีข่าวร้ายระดับมหาภาคมากระทบ
ตลาดก็มักจะเกิดการปรับฐานเทขายกันอย่างรุนแรงอยู่ดี ใช่ค่ะ ราคามันก็แกว่งตัวลงไปลึกมากได้เสมอ คำถามคือในจังหวะที่มูลค่าพอร์ตในหน้าจอแอปพลิเคชันมันร่วงลงไปอยู่ในขอบล่างของราคาปลอดภัยแล้วเนี่ยเราจะใช้อะไรมาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจนักลงทุนไม่ให้สติแตกแล้วเทขายทิ้งไปก่อนครับ อืม ลำพังแค่ท่องจำไว้ว่าหุ้นตัวนี้พื้นฐานดี กระแสเงินสดเยี่ยม มันพอจะสู้กับความตื่นตระหนกได้จริงหรือครับ ตรงนี้แหละค่ะที่เราต้องเอาเรื่องของจิตวิทยาเข้ามาช่วย ทฤษฎีของคุณริชาร์ด ทาเลอร์ผู้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ได้อธิบายกลไกการทำงานของสมองเรื่องอคติทางบัญชีในใจหรือ mental accounting bias เอาไว้ค่ะ อคติทางบัญชีในใจมันช่วยเราได้ยังไงครับ คือเราสามารถนำธรรมชาติข้อนี้มาประยุกต์ใช้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจได้อย่างมีประสิทธิภาพมากค่ะ โดยธรรมชาติแล้วสมองมนุษย์เราไม่ได้มองเงินทุกบาทว่ามีค่าเท่ากันนะคะ อ้าว แล้วสมองมองยังไงครับ สมองจะจัดหมวดหมู่เงินตามแหล่งที่มาค่ะ ในโลกการลงทุนเราจะแยกกระเป๋าเงินกำไรส่วนต่างราคาหรือ capital gains ออกจากกระเป๋าเงินสดปันผลหรือ dividends อย่างเด็ดขาดเลย หมายความว่าสมองของเราประมวลผลความเจ็บปวดจากการเห็นราคาหุ้นตก แตกต่างจากความรู้สึกที่ได้เห็นเงินปันผลโอนเข้าบัญชีธนาคารใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ในทางวิวัฒนาการมนุษย์เราถูกสร้างมาให้ไวต่อการสูญเสียหรือที่เรียกว่า loss aversion ค่ะ พอเห็นพอร์ตแดงก็เลยกลัว ถูกต้องค่ะ การเห็นพอร์ตตัวแดงมันกระตุ้นความกลัวระดับสัญชาตญาณเลย แต่ถ้าการจัดสรรหน้าตักของเรามีการแบ่งสัดส่วนไปที่สินทรัพย์อย่างดัชนีโลก หรือหุ้นคุณค่าราคาประหยัด ที่มีกลไกปั๊มประสานเงินสดบาทต่อหน่วยกลับมาให้เราอย่างสม่ำเสมอเนี่ย เงินปันผลก้อนนี้ก็จะเข้ามามีบทบาท ใช่ค่ะ มันจะทำหน้าที่เป็นแผงกันชนพฤติกรรมหรือ behavioral defense mechanism ให้กับเราค่ะ อ๋อ คือกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามา มันไปช่วยเบี่ยงเบนความสนใจของสมองจากตัวเลขขาดทุนบนหน้าจอ พอมีแจ้งเตือนว่าได้รับเงินปันผลเข้ามา สมองจะรู้สึกถึงความปลอดภัยค่ะ รู้สึกว่าเราไม่ได้สูญเสียไปซะทั้งหมด มันเข้ามาสกัดกั้นไม่ให้เราเกิดอาการตื่นตระหนกเทขายสินทรัพย์ทิ้งในยามตลาดปรับฐาน และยังช่วยให้เรารักษาวินัยการทบต้นในระยะยาวต่อไปได้อย่างมั่นคงด้วยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้แปลว่าอะไรในทางปฏิบัติครับ เมื่อเรามีปรัชญาสโตอิซึมช่วยจัดการปฏิกิริยา มีความรู้เรื่องบัญชีเพื่อ cross เช็คกระแสเงินสด แล้วก็ใช้เงินปันผลมาช่วยแฮกระบบ mental accounting ของสมอง เพื่อเป็นกันชนอารมณ์แล้ว ค่ะ เราจะนำองค์ประกอบทั้งหมดนี้มาวางโครงสร้างให้ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบ เพื่อดึงเอาอารมณ์ความโลภและความกลัวออกจากการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดได้อย่างไรครับ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้เข้ากับภาพใหญ่ เราต้องสร้างพิมพ์เขียวการปรับสมดุลหน้าตักแบบคุมเกณฑ์วินัย หรือ rule based portfolio rebalancing ค่ะ rule base ก็คือทำตามกฎเป๊ะ ใช่ค่ะ โดยอิงจากทฤษฎีการจัดพอร์ตลงทุนสมัยใหม่หรือ modern portfolio theory โครงสร้างที่ได้รับการยอมรับว่ามีประสิทธิภาพ คือการแบ่งระบบกองเสบียงออกเป็น 2 ส่วนหลัก ที่เรียกว่า core satellite setup ค่ะ อ๋อ คือแบ่งหน้าที่ของสินทรัพย์ให้ชัดเจนไปเลย ใช่ค่ะ ส่วนที่เป็นแกนหลักหรือ core จะเป็นสัดส่วนเงินลงทุนก้อนใหญ่ที่สุดของเรา มุ่งเน้นไปที่ดัชนีกระจายความเสี่ยงระดับโลกค่ะ ครับ เพื่อความปลอดภัย หน้าที่หลักของมันไม่ใช่การซิ่งหาผลตอบแทนสูงสุดค่ะ แต่คือการจำกัดดาวไซด์เพื่อไม่ให้เงินต้นเสียหายหนัก แล้วส่วนที่เป็นบริวารล่ะครับ ส่วนที่เป็นบริวารหรือ satellite จะเป็นสัดส่วนที่เล็กลงมา ใช้สำหรับหาผลตอบแทนส่วนเพิ่มค่ะ ตรงนี้แหละที่เราอาจจะใช้เกณฑ์อย่าง Piotrowski F-score เข้ามาช่วยสแกนคุณภาพหุ้น ตัว F-score เนี่ยกลไกการสแกนมันทำงานยังไงครับพอจะเจาะลึกให้เห็นภาพชัดๆสักประเด็นได้ไหมครับ F-score เป็นชุดเกณฑ์คำถาม 9 ข้อ ที่ใช้วัดความสามารถในการทำกำไร โครงสร้างการเงิน และก็ประสิทธิภาพค่ะ มีข้อไหนที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ หนึ่งในเกณฑ์ที่เข้มงวดมากคือการตรวจสอบว่ากระแสเงินสดจากการดำเนินงาน ต้องสูงกว่ากำไรสุทธิเสมอค่ะ อ๋อ ก็ย้อนกลับไปจุดที่เราคุยกันเมื่อครู่ใช่ไหมครับว่ากำไรสุทธิมันจัดการบนหน้ากระดาษได้ แต่กระแสเงินสดคือความจริง ใช่เลยค่ะ ถ้าบริษัทไหนกำไรบนกระดาษโตต่อเนื่อง แต่เงินสดกลับลดลง เกณฑ์ข้อนี้ก็จะชี้เป้าความผิดปกติทันที มันคือการนำตรรกะตัวเลขมาทำหน้าที่ตัดสินใจแทนความรู้สึกของเราค่ะ พอเราเซตอัพพอร์ตและมีระบบคัดกรองสินทรัพย์แล้ว เรื่องวิธีการปรับสมดุลพอร์ตหรือ rebalancing
ก็เป็นอีกจุดที่คนมักจะสับสนนะครับ ใช่ค่ะ หลายคนไม่แน่ใจว่าควรทำบ่อยแค่ไหน บางคนเลือกตั้งนาฬิกาปลุกปรับพอร์ตปีละครั้ง บางคนบอกว่าต้องปรับตามรอบไตรมาส ในมุมของงานวิจัย แบบไหนถึงจะมีประสิทธิภาพในการคุมวินัยสูงสุดครับ การปรับพอร์ตตามรอบเวลาหรือ calendar based rebalancing เช่นการปรับทุกสิ้นปีเนี่ย มันมีข้อเสียร้ายแรงตรงที่มันเพิกเฉยต่อความผันผวนของตลาดที่เกิดขึ้นระหว่างทางอย่างสิ้นเชิงค่ะ ยังไงนะครับ สมมุติว่าตลาดหุ้นพุ่งทำจุดสูงสุดในเดือนสิงหาคม แต่ระบบเราตั้งไว้ให้รอปรับพอร์ตเดือนธันวา เราก็จะพลาดโอกาสล็อกกำไรนั้นไปเลยค่ะ อ๋อ เสียดายแย่เลยแบบนี้ สิ่งที่งานวิจัยแนะนำว่ามีประสิทธิภาพในการรักษาวินัยแบบปราศจากอารมณ์สูงกว่ามาก คือการปรับพอร์ตตามกรอบความทนทาน หรือ tolerance based rebalancing หรือเรียกสั้นๆว่า TBR ค่ะ กรอบความทนทานอันนี้ มันเหมือนกับเวลาเราตั้งระบบแอร์อัตโนมัติในห้องเลยใช่ไหมครับ ยังไงคะ คือมันไม่สนใจหรอกว่าวันนี้จะเป็นเดือนเมษายนหรือเดือนธันวาคม มันสนใจแค่ว่าอุณหภูมิในห้องมันร้อนเกิน 25 องศาที่เราตั้งไว้หรือเปล่า ถ้าร้อนเกินเกณฑ์ปุ๊บ ระบบก็แค่สั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานเพื่อดึงอุณหภูมิกลับมา ใช่ค่ะ เป็นกลไกเดียวกันเป๊ะเลยค่ะ ระบบ TBR จะบังคับให้เราปรับพอร์ตก็ต่อเมื่อสัดส่วนสินทรัพย์แกว่งตัวหลุดออกจากกรอบที่เราตั้งไว้เท่านั้น อ๋อ สมมุติเราตั้งเป้าหมายสัดส่วนหุ้นไว้ที่ 60% และตั้งกรอบความเบี่ยงเบนไว้ที่ 5% วันไหนที่ตลาดเป็นขาขึ้นอย่างรุนแรงจนสัดส่วนหุ้นปูดขยายไปถึง 65% ระบบก็จะสั่งทริกเกอร์ทันทีค่ะ ทริกเกอร์ให้เราขายออกเหรอครับ ใช่ค่ะ ให้เราขายหุ้นส่วนเกิน 5% นั้นออก แล้วนำเงินไปซื้อสินทรัพย์ประเภทอื่นในพอร์ตที่ราคาตกลงมาจนสัดส่วนต่ำกว่าเกณฑ์ แบบนี้ก็ไม่ต้องใช้อารมณ์เลย ถูกต้องค่ะ กลไกนี้คือการบังคับให้เราสร้างวินัย ซื้อของถูกขายของแพงอย่างเป็นระบบ โดยปราศจากการใช้อารมณ์ความรู้สึกตัดสินใจได้อย่างแท้จริงค่ะ เป็นการออกแบบโครงสร้างพอร์ตให้แน่นหนา ด้วยการเอาคณิตศาสตร์มาล็อกพฤติกรรมมนุษย์ไว้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะครับ ใช่ค่ะ มันช่วยลดความกังวลไปได้เยอะมาก ครับผม ก่อนที่เราจะไปสรุปประเด็นทั้งหมด ทีมงานกราบขอบพระคุณยอดการสนับสนุนผ่านระบบซุปเปอร์แทงค์และค่ากาแฟรสธรรมชาติจากผู้ฟังทุกท่าน ที่ร่วมซัพพอร์ตหลังบ้านของเราอย่างเหนียวแน่นเสมอนะครับ ขอบพระคุณมากจริงๆค่ะ ทุนสนับสนุนส่วนนี้เป็นกระสุนนัดสำคัญที่สุดที่จะช่วยค้ำจุนให้ทีมงานหลังบ้าน มีกำลังในการสกัด คัดกรอง และครอสเช็คข้อมูลสถิติ ตัวเลข ข้อเท็จจริงบริสุทธิ์จากคลังงานวิจัยชั้นนำมาเสิร์ฟคุมวินัยพอร์ตเกษียณให้ทุกคนได้วันต่อวันครับ ค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยค่ะ และสำหรับผู้ฟังท่านใดที่กำลังจัดสรรถังเงินลงทุนระยะยาว แล้วอยากได้ข้อมูลปัจจัยพื้นฐาน อัตราส่วนทางการเงิน หรือระดับส่วนลดทางบัญชีของหุ้นหรือกองทุนตัวไหนเพิ่มเติม สามารถส่งคอมเมนต์ชื่อย่อขอกันเข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ใช่ค่ะ พิมพ์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานหลังบ้านจะทยอยจัดทำสถิติแฟกซ์จริงมาเสิร์ฟให้ทุกคนอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ เพื่อรวบยอดสิ่งที่เราคลี่คลายกันมาทั้งหมดในวันนี้นะคะ ความสำเร็จของการเตรียมพอร์ตเกษียณไม่ได้อยู่ที่ทักษะการคาดเดาทิศทางตลาด หรือการพยายามรู้ล่วงหน้าว่าพรุ่งนี้เศรษฐกิจจะไปทางไหนค่ะ ครับ แต่อยู่ที่การวางสถาปัตยกรรมที่รวมเอาความเด็ดเดี่ยวทางจิตใจแบบสโตอิกเข้ากับแผงกันชนเงินสด และการคุมวินัยด้วยกฎ rebalancing ที่ชัดเจนค่ะ ทุกองค์ประกอบต้องถูกออกแบบมาเพื่อสยบความว้าวุ่นจากภายใน เป็นการสร้างความมั่นคงจากข้างในจริงๆครับ หลังจากที่เราผ่าพิมพ์เขียวกลยุทธ์การคุมหน้าตักด้วยปรัชญาสโตริซึมปะทะการสร้างแผงกันชนกระแสเงินสด เพื่อสยบความว้าวุ่นไปแล้ว ทุกท่านมองว่าระบบการตั้งรับปรับพอร์ตอัตโนมัติ คือเกราะกำบังที่มั่นคงที่สุด หรือควรเลือกตั้งรับถือเงินสดขอบล่างราคาปลอดภัย รอคอยจังหวะส่วนลดลึกก่อนคอมเมนต์มุมมองของคุณไว้ใต้คลิปเลยครับ ก่อนจากกันนะคะ เรามีข้อสังเกตประเด็นหนึ่งอยากฝากให้ผู้ฟังไปใคร่ครวญต่อค่ะ ครับผม เรื่องอะไรครับ หากเรายอมรับความจริงที่ว่าการรับรู้ข้อมูลข่าวสารแบบเรียลไทม์คือต้นตอหลักที่กระตุ้นอคติทางพฤติกรรม เป็นไปได้หรือไม่คะว่า ยิ่งเราเพิกเฉยต่อพอร์ตการลงทุนของตัวเองในระยะสั้น หรือทำ information fasting มากเท่าไหร่ ผลตอบแทนระยะยาวของเราก็จะยิ่งเติบโตได้อย่างบริสุทธิ์และมั่นคงมากเท่านั้น ลองไปคิดกันดูนะคะ เป็นการทิ้งท้ายที่ย้อนแย้งแต่น่าค้นหามากครับ เพราะมันดึงเรากลับไปสู่ภาพแรกที่เราคุยกัน ป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่ใช่ป้อมที่เราต้องคอยวิ่งออกไปซ่อมแซมหน้าต่างอยู่ตลอดเวลาที่พายุเข้า
ใช่ค่ะ แต่คือป้อมปราการที่เราสร้างฐานรากไว้อย่างรัดกุมตั้งแต่ตอนที่ท้องฟ้ายังแจ่มใส และเราสามารถเลือกที่จะไม่มองออกไปนอกหน้าต่างทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลมพายุได้ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเจาะลึกไปกับทีมงานของเรา และพบกันใหม่สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ